วัสดีครับกลับมาพบกับรายการชาวไร่ชาวสวนชาแนลกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้งานใหญ่อยู่อาจารย์เบิ้มนะครับอาจารย์เบิ้มเดินไปดูทางแล้วนี่นะฮะจะรื้อตรงนี้คิดว่าน่าจะหนักอยู่ในตะกลางดังด้านบนกันปลาหนีนะฮะแล้วก็จะสูบน้ำนี้ออกหน่อยนึงแล้วก็หวานแหเพราะปลาช่อนเยอะอยู่ตรงนี้ปลาช่อนเยอะเลยเตรียมพร้อมนะครับสวัสดีครับอาจารย์บี้คนดีคนเดิมยังลุยป่า แต่แล้วมันไม่รู้ตอนที่ทีมงานมาไม่เยอะเท่าไหร่ตอนนี้มากันอยู่3คนแต่เดี๋ยวน่าจะมีมาเพิ่มวันนี้ที่บ้านไฟดับด้วยเลยต้องหนีเข้าป่าเลย อยู่บ้านไม่ได้ร้อนจะอยู่นี่ดีกว่าโอเคมารอลื้อดูจะได้หรือเปล่าวันนี้โอเคครับผมเดี๋ยวจะกลางฝั่งนี้ไล่ไปฝั่งนู้นนะหรือไม่ก็จะฝั่งนู้นมาฝั่งนี้แต่ต้องตัดทำทางก่อนเพราะฝั่งนู้นมันมีดินเนาะมาง่ายอยู่มั้งน้ำอาจจะแค่ตรงนี้เดี๋ยวเดินดูโอเคครับผมครับก็เรียบร้อยหรือกลางดางเสร็จแล้วตรงกลางน้ำมันลึกนะฮะตัวโซ่ไม่ถึงก็เลยต้องสูบน้ำออกตอนแรกคิดว่าน้ำน้อยที่ไหนได้เกือบคอเลยเกือบมิดหัวต้องสูบออกก่อนฮะแล้วเดี๋ยวให้มันลงสักหน่อยเหลือสักเอวก็ยังดีแล้วก็เดี๋ยวค่อยหว่านแหนะแล้วก็ลื้อตัวนี้ด้วยยังไม่ได้ลื้อเลยแล้วรอน้ำลงหน่อยลึกไปเอาย่านะครับก็ตั้งเครื่องแล้วสูบมาปล่อยใส่สระใหญ่นี่น่าจะใช้เวลาเยอะอยู่เพราะว่าน้ำเยอะอยู่นะฮะ ว่าไงอาจารย์พี่ยุงเยอะเหรอ โอ้วันนี้จะได้ปลาหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ปลาขึ้นเยอะอยู่แต่จะเอาได้หรือเปล่ายังไม่รู้นะฮะต้องรอให้น้ำลงน้ำเยอะอย่างนี้แล้วก็ลื้อตรงนู้นออกไม่งั้นปลามุดเข้าใต้นั่นแน่เนี่ยปลาขึ้นอยู่ตุ้มๆอยู่รอดูกันไปพักใหญ่ครับอาจจะได้บ่ายๆด้วยแหละพอจะได้หว่านแหเดี๋ยวพอน้ำลงสักหน่อยก็เดี๋ยวจะลื้อตัวนี้ถ้าน้ำลงเลยมันลื้อยากรอดูครับผมจะได้หรือเปล่าไม่รู้ ลุยเลยอาจารย์พี่จัดแล้วครับผมจัดแล้วหนาไหมแต่มันก็ลอยน้ำใช่ไหมเดี๋ยวผมนั่งถ่ายคลิปส่งกำลังใจให้อาจารย์พี่ครับขอให้อาจารย์พี่โชคดีรอเลยเดี๋ยวลงไปช่วยโอเคก็ตอนทำก็เดี๋ยวให้ยอยถ่ายเรื่อยๆแล้วกันวันนี้ทีมงานมาน้อยผมก็คงจะถ่ายอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวลงไปช่วยกันไม่งั้นไม่ได้เสร็จง่ายแน่ทีมงานก็ไปไหนกันหมดก็ไม่รู้เหลืออยู่ตอนนี้เหลือ3 หน่อโอเครอดูกันไปครับตัดไปแล้วก็ค่อยๆตัดเอาไปขึ้นฝั่งโน้นครับผมลากไปเนาะลากไปขึ้นฝั่งนู้นง่ายกว่าแต่ฝั่งนู้นน้ำลึกนะได้นะ โอเคลุย
อ้าวลุยกันต่อตอนบ่ายมีทีมงานมาช่วยนะฮะเอากรนี้ออกจะได้เผื่อจะได้หวานแหต้องเอามีดสับออกได้ไหมงั้นไม่ออกกันนะอันนี้ทีมงานรอลงน้ำ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องหุ่นอีกแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้น้องหุ่นจะช่วยลุงโอมหาปลานะคะ มาดูกันค่ะว่าป๊าจะได้ปลามาหรือเปล่าคะ ไหนปลาเนาะไหนชี้ปลาดิเอานั่นปลาเนาะ ปลาโมก็ข้างหลังจะมีเป็นใหญ่ๆ โอเค สวัสดีค่ะ ติดกิ่งไอ้ข้างบน มาดูปลาลูก อาจารย์พี่ลงไปเหยียบตีนแหก่อนนะฮะเห็นน่าจะปลาดุกขึ้น2 จุด 3 จุดลุ้นดูได้ไม่ได้ต้องอุดลงน้ำไหมคะ ไม่ค่ะ ทำไมล่ะ ก็หนูกลัวจมอ่ะ น้องว่ายน้ำเป็นไหม อืม น้องว่ายน้ำเป็นไหม อ่ะจานเบิ่มลงไปรวมปลาไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า น้ำเยอะเหลือเกิน เอาไม่ลงจริงน้ำข้างบนมันไหลลงมานะฮะน้ำไหลเยอะมากตรงนี้บนที่ด้วยลุ้นเงาได้สักตัวก็ดีใจแล้ววันนี้ โอเควันนี้ได้พ่อครัวนะครับพี่ทีพจะทำอะไรให้กินวันนี้พี่ทีพ แกงเผ็ดปลาคัง ได้ปลาคังมานะฮะวันนี้ ปลาคังอยู่ในสระเนี่ยแหละ ไม่น่าจะใช่นะ ปลาคังอยู่ในสระเนี่ยเรียกแขกไงแขกเข้ามาอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คั่วเครื่องแกงก่อนเนาะ ขอกระทะหน่อยเสียงดังทำไมเสียงดังเดี๋ยวไม่อร่อย วันนี้ทีมงานเยอะนะฮะปลาในสระไม่ได้ก็ซื้อปลาข้างนอกมากินเอาไปทำกินในไร่เอาบรรยากาศบ้านๆแล้วกันเอาจานเดียวไหมงมปลาเลยมือหวานแหดิมือแหมาแล้วปลาคัง ปลาคังลงไปนะฮะลงไปผัด นู่นไอช่อนนะนู่นไอช่อน อัน ดูช่อนก่อน อันนี้ไม่ได้หาจากที่นี่นะหาที่อื่นมา ที่นี่ยังไม่ได้ทั้งตัวหนึ่งมีต้มยำนะก็เตรียมกันไปพอได้กินข้าวเย็นทีนี้เรามีเชฟกิตติมศักดิ์มาเลย อาจารย์ทีพมา มืออาชีพนี่มืออาชีพพวกคนรสเด็ด อันนี้น่าไปลงมาสเตอร์เชฟนะ มาสเตอร์เชฟอาหารป่าเขาน่าจะมีแข่งเนาะ อาหารป่า มาสเตอร์เชฟอาหารป่าน่าจะได้เรื่องนะฮะ เจ๊แย่ว่ะ ได้สะบัดด้วย ต้องน้ำปลากับกินข้าวได้ โดนความร้อนเข้าไปก็ช่วยได้เลย ได้โอเคขอก่อนเดี๋ยวเค็มจัด โอ้ไฟแรงคนผ่านพิธีบอกร้อนที่ผ่านเลยเนี่ยร้อนมือที่ผ่านเลยเนี่ยสะบัด ดูเปลวไฟติโก้ดูเอ้ยเดี๋ยวแม่ไม่ได้ ถ้าหกนี่หายนะถ้าหกนี่หายนะโง่หนอนะเปลวไฟขึ้นเลยนะ ได้ แต่หน้าหกนี่เราได้คลิปเลยนะได้ฮาเลยนะโอ้ยฝีมืออาจารย์ทีพนะครับเชฟทีพนะครับสถานการณ์น่าดูเลยนี่กัน นี่ถาปนีใช่ไหมเนี่ย ผัดเผ็ดปลาคังนะครับอันนี้ผัดเผ็ดปลาคังเชฟกระทะรั่วเลยครับนี่ยังไม่เมาดีนะถ้าเมากว่านี้รั่วกว่านี้อีก อร่อยกว่านี้ใช่ไหม รั่วกว่านี้อีก ใครอยากไม่เมาล่วงมาแล้วเมื่อกี้ เนื้อเด้งๆครับ หนังนี่โอ้โหจะหกไหมเนี่ยกึบๆเลยอะ
เมนูต่อไปนะฮะเดี๋ยวต้มยำปลาคังนะครับก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงใส่มะขามเปียกนะครับ มะขามเปียกลงไปหน่อย ใส่แล้วครับ กลางแดดเลยนะกลางแดดเลยกินแล้วร้อนกลางแดดเลยโอ้พอได้เห็นตัวก็ยังดีเย่กินทั้งหมู่บ้านนะครับตัวนี้เสียนแหลงไปแล้วหวานไปแล้วปากแรกดีอยู่นะบ่อนี้ไอเลนไม่เยอะเท่าไหร่ลงไปเจอดินดานแต่ว่าปลาไม่ค่อยขึ้นน่าจะตื่นคน เพราะว่าสระนี้ไม่เคยลื้อไม่เคยทำเลยเก่ามากน่าจะมี20-10 ปีแล้วสูบน้ำก็ไม่แห้งน้ำเยอะมาก ระดับมืออาชีพแล้วขอให้ได้ขอให้โดน เพิ่งได้ตัวเท่านิ้วโป้งมาตัวเดียวเนี่ยอาจารย์เดี่ยวหวานไปทิ้งเอาสวะออกก่อนนะฮะแน่นอนจริงระดับอาจารย์เดี่ยวไม่เน้นปลาเน้นสวะ ปลาไม่เน้นเอาสวะออกก่อนอันนี้สูตรอาจารย์นะฮะรอดูจะมีตัวไหมจะได้ตัวไหมอาจารย์โก้ทำอะไรอาจารย์โก้ตอนนี้ใส่ไฟ น้ำยังไม่เดือดต้มปลาคังปรากฏคังนะครับเดี๋ยวเอาให้มันแรงๆให้มันเดือดๆก่อนวันนี้ได้ชิมเมื่อกี้ได้กินเชฟที่ไปแล้วมากินฝีมือเชฟโก้บ้าง เชฟที่ธรรมชาติเชฟโก้เราทำต้มปลาคังให้กินต้มยำปลาคังนะครับรอดูกันจะเด็ดแค่ไหนอ่ะสดน้ำร้อนๆเนาะตื่นเลยนะโอเคเราดูกันครับเรียบร้อยครับเป็นยังไงครับพิธีเป็นไงอาจารย์ทีพเชฟทีพจาง ปรุงเองกับมือ ไม่ใช่จางใช่ไหมหวานเจี๊ยบอันนี้ต้มปลาคังนะครับปรากฏคัง ใส่น้ำปลาครับ เติมหน่อยกำลังร้อนๆเพิ่งขึ้นจากเตาเมื่อกี้เลยฮะคนหน่อยว่าไงครับอาจารย์พี่เป็นไงวันนี้ เป็นไงครับ ก็ไม่ได้ปลาได้นิดเดียว ไม่เจอตัวเลยครับผม ได้ปลาช่อนน้อยไปตัวเดียว แต่ว่าปลาขึ้นอยู่นะว่า น้ำมันเยอะ น้ำมันเยอะแล้วก็ไอเราที่เราดักดังไว้อะ มันหลุด ตีนมันลอย ปลาหนีออก น่าจะหนีออก เดี๋ยวว่างๆรอให้ปลามันกลับมาแล้วเดี๋ยวยังไงค่อยมานั่งดูปลาแล้วค่อยหวานเพราะว่าทำโล่งแล้วแต่นี้ก็ต้องคอยดูไว้รอทีมงานกลัวทีมงานคนอื่นเข้ามาเนี่ยจะไม่เหลืออะไรเนาะ ใช่ถ้ามีทีมงานขโมยมันก็ไม่ ใช่ รอติดตามดูครับผม โอเค มันจะมี EP หนึ่งอ่ะที่เด็ด อ่า ติดตามดูครับ ยังไม่รู้ ทีเด็ ไม่รู้จะได้ทำเมื่อไหร่ มีทีเด็ดแน่นอน ก็วันนี้ก็เท่านี้เนาะวันนี้ก็เหนื่อยกัน ครับผม ได้กินข้าวเดี๋ยวได้กินข้าวก่อน เหนื่อยหรือ เนี่ย เศษสวะขึ้นโอ้ เอาเรื่อง เอาเรื่องเลยนะ แถมไม่ได้ตัวด้วย แต่ก็ได้ฮา ครับผม ได้สนุกสนานกันไปพักผ่อนวันพักผ่อน ก็เป็นรีแลกซ์ไปกินข้าวปลา กินข้าวปลาที่ฮากันไป ก็มีเครื่องดื่มบ้าง กินน้ำชาบ้าง ผม แล้ว ก็ตึงๆนะอันนี้หน่อยครับผมเป็นวันพักผ่อนของเราเนาะ วันอาทิตย์เนาะวันนี้วันอาทิตย์ ก็ยังไงก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยครับ โอเคยังไงก็ฝากช่องเช้าไลฟ์สดใช้แล้วนะครับสวัสดีครับ